Alright, let's go. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับโปรเจกต์ที่ทำมา2ปีเต็มๆเลยเป็นสกินแคร์ที่อิงใช้มามากที่สุดตลอด2ปีที่ผ่านมาแต่ว่าต้องเก็บเป็นความลับวันนี้ก็ได้มาเปิดเผยสักทีนะครับพูดแล้วก็ขนลุกเพื่อนๆทุกคนครับอิงอยากแนะนำให้รู้จักกับแบรนด์สกินแคร์ของอิงอย่างเป็นทางการ Ingu Ingredients for You แบรนด์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงก็จะมาพลิกหลังกล่องเจาะลึกส่วนผสมของสกินแคร์แบรนด์ตัวเองนะครับพร้อมกับเล่าเรื่องราวแล้วก็ความคิดเบื้องหลังแต่ละสูตรให้ฟังด้วยมาดูกันนะครับว่าสกินแคร์แบรนด์ของ Ingu เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็จะเหมาะหรือว่าไม่เหมาะสำหรับใครบ้างถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับตื่นเต้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวอิงขอเล่าถึงแรงบันดาลใจเบื้องหลังการสร้างแบรนด์นี้ให้ฟังก่อนละกันนะครับอิงเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาสิวมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ขึ้นม.ต้นเลยแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เข้ามาในวงการสกินแคร์แต่สิ่งแรกที่พบเลยเนี่ยก็คือมันมีคำแนะนำมีเทรนด์แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่เยอะมากเลยที่เคลมเกินจริงหรือเน้นให้เราใช้ขั้นตอนเยอะๆสกินแคร์แรงๆนะครับหรือว่าสกินแคร์ที่มีราคาแพงแต่ทำไมอิงทำทุกอย่างแล้วผิวถึงไม่ดีขึ้นแต่กลับแย่ลงกว่าเดิมซะอีกจากวัยรุ่นคนหนึ่งที่แค่อยากจะหารูทีนที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยแต่สุดท้ายต้องมาจบที่ contact dermatitis หรือว่าเกราะป้องกันผิวที่พังยับแล้วก็เงินที่น้อยลงอีกคิดกับตัวเองว่าตกลงในวงการนี้อิงเชื่อใครได้บ้างคือต้องเป็นนักข่าวต้องเป็นนักสืบโคนันเลยเหรอถึงจะสามารถหารูทีนที่มันเหมาะกับตัวเองได้นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อิงตัดสินใจเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับส่วนผสมสกินแคร์แล้วก็กลับมาหาธุรกิจที่บ้านนะครับซึ่งบังเอิญเป็นผู้ผลิตสกินแคร์มากว่า50ปีมีนักเคมีที่เก่งนะครับที่ทำให้อิงได้เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของส่วนผสมผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่มุมมองการตลาดจนกระทั่งได้มาเปิดช่องพลิกหลังกล่องนะครับด้วยเป้าหมายว่าอยากจะย่อยข้อมูลวิทยาศาสตร์สกินแคร์ที่มันซับซ้อนให้เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกที่สุดและพยายามเป็นแหล่งข้อมูลที่ซื่อตรงมากที่สุดนะครับให้ใครที่กำลังหมดหวังกับสกินแคร์อยู่เนี่ยอย่างที่อิงเคยเป็นมาก่อนเนี่ยได้มีความรู้พอที่จะมองข้ามการตลาดแล้วก็เลือกสกินแคร์ที่ดีนะครับสกินแคร์ที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือความตั้งใจแล้วก็ energy ที่อิงนำมาเป็นแกนหลักของแบรนด์อิงกุเลยเป็นแบรนด์ที่สร้างขึ้นด้วย3ความเชื่อหลักๆนี้นะครับ 1. สกินแคร์ควรมีวิจัยรองรับวงการสกินแคร์ณปัจจุบันเนี่ยขับเคลื่อนด้วยเทรนด์นะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันมีวิจัยสนับสนุนอยู่น้อยมากความตั้งใจของอิงในการพัฒนาทุกสูตรเลยเนี่ยก็คือการเอาวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็การเอางานวิจัยคุณภาพเป็นตัวตั้งไม่ได้ให้การตลาดหรือว่าเทรนด์ณตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวกำหนดสูตรนอกจากนี้เนี่ยอิงก็ใส่ส่วนผสมทุกตัวมาให้ในปริมาณที่มีวิจัยรองรับว่าเห็นผลจริงนะครับพร้อมกับเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นให้ด้วยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็สะท้อนอยู่ในโลโก้นะครับที่มีไอคอนเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วย 2. สกินแคร์ควรจะเรียบง่ายแล้วก็อ่อนโยนนะครับผิวของเราเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งที่ฉลาดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสกินแคร์ที่ดีเนี่ยไม่ควรพยายามทำหน้าที่แทนผิวแต่ว่าควรเสริมการทำงานธรรมชาติของผิวเราตั้งหากเพราะฉะนั้นสกินแคร์รูทีนที่ดีเนี่ยไม่ควรจะซับซ้อนไม่ควรจะมีอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ควรจะแรงเกินไปจนทำร้ายผิวเป็นเหตุผลที่อิงกุเนี่ยเริ่มด้วยสกินแคร์แค่3ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ใน core routine หรือว่า routine พื้นฐานด้วยนะครับได้แก่ครีมกันแดด moisturizer แล้วก็ cleanser และทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็ได้ผ่านการทดสอบบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับโดยหลับระดับโลกเลยเพื่อพิสูจน์ว่ามันอ่อนโยนโอกาสระคายเคืองต่ำและเคารพการทำงานธรรมชาติของผิวของเรานะครับสุดท้ายนะครับสกินแคร์ที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงเป็นสิ่งที่อิงเน้นย้ำอยู่บนช่องนี้เป็นประจำเลยสกินแคร์ที่ใช้วัตถุดิบจากแหล่งระดับโลกแล้วก็ใส่ในปริมาณที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีราคาเท่าค่าเช่าบ้านนะครับเพราะงบไม่ควรเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงสกินแคร์ที่ดีอ่ะได้เวลาพลิกหลังกล่องเจาะลึกส่วนผสมสกินแคร์ทั้ง3ตัวกันแล้วนะครับ
น้องคนแรกนะครับก็คือ Ingu Green Tea Calming Cream ราคา620 บาทสำหรับ50 ml เป็น moisturizer เสริมเกราะป้องกันผิวปลอบประโลมผิวนะครับทำมาเพื่อใครที่มีผิวที่งองแงนะครับแล้วก็ระคายเคืองแพ้ง่าย I Got You ตัวนี้ชูส่วนผสมของเซรามายด์ NG NP แล้วก็ AG นะครับถ้าคุณไม่รู้ว่าเซรามายด์คืออะไรเนี่ยให้เปิด volume นะครับเร่งเสียงเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่ทุกคนควรหามาใช้ทำไมนะหรอนี่คือผิวของเรานะครับถ้าเกิดลองสังเกตไปที่ผิวชั้นบนสุดเลยเนี่ยจะพบกับเกราะป้องกันผิวซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์ผิวที่เปรียบเสมือนกับอิฐนะครับกับไขมันอย่างเช่นเซรามายด์น่ะที่เปรียบเสมือนกับปูนเรียงตัวกันเป็นกำแพงที่สวยงามนะครับซึ่งกำแพงนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่สำคัญมากยังไงนะหรอสมมุติว่ากระดาษแผ่นนี้คือเกราะป้องกันผิวเห็นได้ว่าเกราะหรือว่ากำแพงที่แข็งแรงเนี่ยจะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็สิ่งแปลกปลอมภายนอกได้นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวเราได้ด้วยนะครับก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่งานวิจัยชี้ว่าคนที่มีปัญหาสิวระคายเคืองขาดน้ำนะครับหรือว่าแม้แต่แพ้ง่ายก็ตามเนี่ยมักจะมีเกราะป้องกันผิวที่ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาพวกนี้เนี่ยปัจจัย4ไม่พอนะครับให้เพิ่มเซรามายด์เป็น5ไปด้วยเลยตอนที่ทำสูตรตัวนี้เนี่ยอิงค้นพบว่ามันมีซัพพลายเออร์ที่ขายสารเคมีเซรามายด์อยู่ประมาณ500เจ้าให้เลือกนะครับซึ่งทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าของเขาเนี่ยดีที่สุดของฉันเนี่ยใส่มาให้8ชนิดของฉันเนี่ยสกัดจากเทือกเขาหิมาลัยแต่ทำไมอิงถึงเลือกตัวที่อิงเลือกทางบริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็น the best ของการทำเซรามายด์นะครับเขาได้นำเซรามายด์3ตัวนี้เนี่ยไปยัดใส่ในไลโพโซมมันก็คือลูกบอลที่ทำจากไขมันถั่วเหลืองแล้วก็มีโครงสร้างเหมือนกับกำแพงหุ้มเซลล์ของเราแปลว่าผิวของเราเนี่ยมันจะเปิดประตูต้อนรับมันเข้ามาแบบ hello กำลังอยากดื่มแลคโตซอยอยู่พอดีเลยทำให้เซรามายด์เนี่ยซึมแล้วก็ปลดปล่อยในผิวของเราได้ดีมากๆทีนี้เนี่ยคอนเซปต์หลักอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์อิงกุนะครับก็คือการพยายาม upscale หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับสารสกัดไทยสุดปังที่หลายๆคนกำลังมองข้ามอยู่เพื่อให้ทั้งโลกเนี่ยได้เห็นประสิทธิภาพของวัตถุดิบท้องถิ่นเหล่านี้นะครับสำหรับ moisturizer ตัวนี้เนี่ยอิงก็ได้ประสานกับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อค้นหาชาเขียวเกรดดีที่สุดในเมืองไทยและภารกิจนี้เนี่ยก็ได้นำอิงไปสู่จังหวัดเชียงรายนะครับที่ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีภาพอยู่ในหัวว่ามีไร่ชาสวยๆที่ถ่ายรูปกิ๊บเก๋แต่ไม่เลยนะครับไร่ที่อิงปักหมุดไว้เนี่ยเป็นต้นชาป่าหรือว่าที่เรียกว่าชาอัสสัมนะครับซึ่งน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ารักเท่าแต่ว่าเป็นต้นที่ขึ้นโดยธรรมชาติในป่าแล้วก็มีอายุกว่า200ปีโดยที่น้องๆเนี่ยเติบโตมาอย่างอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าอยู่ในป่าต้นน้ำบนยอดดอยเลยใครจะไปเนี่ยแนะนำว่าให้พกเฟือกหนุนคอเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าขับรถลุยถนนโคลนขึ้นไปแบบ2ชั่วโมงกว่านะครับถึงจะถึงหมู่บ้านลับๆแห่งนี้เป็นชุมชนเล็กๆเลยนะครับที่เขาอยู่กับชามาหลายช่วงอายุเลยเด็ดไปด้วยมือนะครับแล้วก็แปลรูปเป็นใบชาบนยอดดอยเลยเพื่อคงความสดใหม่และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อิงเลือกหมู่บ้านนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเขามีความเคารพสิ่งแวดล้อมแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาการเกษตรไม่ยั่งยืนมากๆด้วยอิงก็ได้ส่งชาเขียวที่นี่ไปลองวัดค่าสารสำคัญในแลบมาแล้วนะครับแล้วก็พบว่าน้องมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าชาเขียวทั่วไปจริงๆสูงกว่าชาเขียวเกรดดีมากๆของญี่ปุ่นหลายเจ้าเลยด้วยนะครับแปลว่ามีคุณสมบัติในการปกป้องผิวจากความเสียหายของแสง UV แล้วก็มลภาวะต่างๆและแน่นอนชาเขียวเนี่ยก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับว่าสามารถช่วยปลอบประโลมแล้วก็ลดอาการระคายเคืองได้อิงทั้งทาทั้งดื่มชาเขียวตัวนี้มาเป็นปีแล้วนะครับอีกนิดนึงจะลงไปอาบแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเติมเต็มชีวิตจิตใจมากๆเลยนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับอิงได้เติม Aquasil กับ Glyceryl Glucoside เข้ามาให้ด้วยซึ่งก็คือกลุ่มที่จะช่วยดึงน้ำแล้วก็ส่งน้ำให้เข้าไปในผิวได้ลึกขึ้นเพื่ออธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยเนี่ยเรามาดูผิวของเราอีกทีนึงเดี๋ยวอิงจะขอซูมเข้าไปที่โครงสร้างกำแพงห่อหุ้มเซลล์ผิวเลยละกันหลายๆครั้งเนี่ยน้ำมันมักจะมีปัญหาซึมเข้าผิวได้ยากนะครับส่วนผสมอย่าง Aquasil กับ Glyceryl Glucoside เนี่ยเลยมีหน้าที่การกระตุ้นแล้วก็สร้าง Aquaporin นะครับซึ่งมันก็คือชื่อสวยหรูของตัวที่เป็นเหมือนช่องทาง VIP ที่ให้น้ำเนี่ยสามารถผ่านทะลุเซลล์ได้ง่ายขึ้นก็เลยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นได้ลึกแล้วก็ยาวนานขึ้นนั่นเองสุดท้ายเนี่ยอิงก็เติมไน
Niacinamide มาให้ด้วยนะครับเป็นเกรดที่พรีเมียมสูงที่สุดเลยนะครับและใส่มาให้ 3% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีวิจัยรองรับว่าช่วยลดจุดด่างดำแล้วก็รอยสิวได้อิงก็จงใจใส่มาให้แค่ 3% เพราะว่าคำนึงไว้แล้วนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องใช้สกินแคร์อื่นๆในรูทีนที่มี Niacinamide อยู่แล้วแน่นอน 3% เนี่ยอิงคิดว่าสามารถลดโอกาสที่มันจะซ้ำซ้อนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆมากจนเกินไปนะครับเนื้อของตัวนี้เนี่ยอิงทำให้มันมีความแน่นแต่ว่าไม่หนักส่วนตัวเนี่ยอิงชอบความรู้สึกตอนที่เกลี่ยมากๆเลยนะครับด้วยความที่ใส่สควอเลนซึ่งเป็นไขมันดีมาเยอะเนี่ยเนื้อมันเลยมีความ rich ความเข้มข้นแต่ว่าคนที่มีผิวมันเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวนะครับเพราะว่าพอทาแล้วทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยได้ดื่มด่ำได้ซึมซับส่วนผสมพวกนี้ไปหมดเลยจะไม่ทิ้งความมันเยิ้มเอาไว้นะครับแล้วก็ผิวเนี่ยจะรู้สึกนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยแน่นอนตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนเพื่อนๆทุบ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์เนี่ยอิงไปหามาจนได้ทุกคนอิงเชื่อเลยว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆในไทยนะครับที่ใช้วัสดุ post consumer recycled หรือว่า PCR ทั้งหลอดแล้วก็ฝาเลยซึ่งมันคือวัสดุที่ทำจากพลาสติก recycled นะครับส่วนกล่องเนี่ยก็ใช้กระดาษ FSC แล้วก็พิมพ์ด้วยหมึก soy ink ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยแพงนะครับบอกตรงๆเลยว่าแพงแต่คุ้มค่าทุกสตางค์เพราะว่าผิวเราสวยแล้วเนี่ยโลกก็ต้องสวยด้วยนะครับไปกันต่อเลยนะครับน้องคนที่ 2 ของอิงกุเนี่ยก็คือ Super Light Soothing Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวราคา 490 สำหรับ 30 ml ตัวนี้อิงส่งไปทดสอบใน lab บนผิวมนุษย์จริง 22 คนนะครับพบว่าไม่มีใครที่เกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองเลยแม้แต่คนเดียว ถามว่าคุณจะเป็นคนที่ 23 ที่เกิดอาการแพ้กับตัวนี้ได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าส่วนผสมทุกตัวเนี่ยมันแล้วแต่บุคคลมากๆเลยแต่การลงทุนเพื่อทดสอบครั้งนี้เนี่ยทำให้อิงค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าโอกาสแพ้แล้วก็ระคายเคืองของตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างต่ำมากๆเลยตัวนี้ก็เป็นกันแดดแบบไฮบริดนะครับที่ผสานฟิลเตอร์ 5 ตัวจุกๆเลยมีซิงค์ออกไซด์กับไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นมิเนอรัลโฮโมซาเลตที่เป็นเคมีคอลรุ่นเก่าเทนซอร์บ S ที่เป็นเคมีคอลรุ่นใหม่แล้วก็เทนซอร์บ M ที่เป็นไฮบริดรุ่นใหม่มีประสิทธิภาพสูงมากอย่างที่เห็นนะครับทั้งหมดเนี่ยกันได้ทั้ง UVB UVA 1 แล้วก็ UVA 2 เป็นคอมโบที่อิงคิดว่าให้การป้องกันที่ครบถ้วนแล้วก็คงทนที่สุดที่อิงสามารถอัดมาให้ได้แล้วในราคานี้นะครับได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวซึ่งก็คือสูงที่สุดแล้วแหละอิงก็ได้ส่งวัดแบบ in vitro ตามมาตรฐาน ISO สากลนะครับที่ 4 ที่เลยจุฬามหิดลบริษัทขายสารแล้วก็บริษัทผลิตนะครับซึ่งได้ค่า SPF เกิน 100 ทุกที่เลยนะครับอิงก็เลยค่อนข้างมีความมั่นใจและกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบแบบ in vivo บนผิวมนุษย์จริงด้วยนะครับซึ่งแพงจนปวดใจนะครับแต่ว่าไม่ทำไม่ได้เพราะว่าไปท้าทายคนอื่นเอาไว้เยอะนะครับ เปล่าอิงอยากทำเองนะครับเพราะว่าเป็นคนที่หมกมุ่นแล้วก็อยากให้มันออกมาเพอร์เฟกที่สุดนะครับส่วนผสมอื่นๆล่ะมีอะไรบ้างอิงใส่ส่วนประกอบสำคัญของใบบัวบกเข้ามาในนี้ด้วยนะครับที่มีฤทธิ์ของการต้านอนุมูลอิสระแต่จะใบบัวบกเฉยๆมันก็ธรรมดาเกินไปนะครับอิงใช้ตัวที่ได้นำไปกักเก็บในไนโอโซมหรือว่าลูกบอลไขมันนะครับคล้ายๆกับตัวเซรามายด์ในมอยส์เจอร์เลยเพื่อให้สารสำคัญพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปในผิวได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อหวังผลว่าจะได้ประโยชน์ของใบบัวบกที่หลายๆคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนอะนั่นก็คือการปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองแม้จะอยู่ในขั้นตอนกันแดดก็ตามนอกจากนี้เนี่ยยังมี LipoShield HEV มาให้ด้วยนะครับมันคืออะไรหรอผิวเราเนี่ยมันฉลาดมากๆเลยนะครับมันจะผลิตสิ่งที่เรียกว่าเมลานินมาซึ่งนอกจากจะทำให้ผิวเราเนี่ยสีเข้มแล้วมันยังเป็นอาวุธที่ผิวเราใช้เพื่อปกป้องตัวมันเองจากแสง UV ทีนี้บริษัทเคมีหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยเขาไปค้นพบเมลานินที่โครงสร้างคล้ายกันในข้าวโพดนะครับแล้วเขาก็เลยเอามาวิจัยต่อพบว่ามันอาจจะช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้เพื่อนๆที่ดูวิดีโอกันแดดอิงเป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าแสงสีฟ้าที่อันตรายเนี่ยมันไม่ได้มาจากหน้าจอแต่ว่ามันมาจากดวงอาทิตย์ใดๆก็คือบริษัทนี้เขาได้รางวัลไปตึมเลยนะครับสำหรับงานวิจัยอันนี้อิงก็เลยโทรบอกเขาเลยนะครับว่าเอามา100 โลไม่ถึงนะครับล้อเล่น อ่ะสิ่งที่อิงภูมิใจนำเสนอมากๆเลยเนี่ยก็คือเนื้อสัมผัสของน้องจะออกมาเหลวแต่ว่ามีความเป็นโลชั่นบางๆนะครับตอนลงปุ๊บเนี่ยจะมีความขาวเล็กน้อยแต่ว่าพอรอให้เซตตัวไม่ถึง1 นาทีเนี่ยเนื้อก็จะกลืนไปกับผิวทำให้มันเหมาะสำหรับทุกสีผิวนะครับส่วนตัวอิงว่าให้ความชุ่มชื้นกำลังดีนะครับเพราะว่าจริงๆแอบใส่อะควาซิลที่ช่วยดึงน้ำมาเบาๆด้วยแหละตัวเดียวกับที่อยู่ในมอยเจอร์นะครับพอเซตตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่มันเยิ้มไม่ฉ่ำวาวแต่ว่าก็จะไม่ได้แมตต์นะออกกลางๆนะครับผิว
ดูสุขภาพดีใช้ได้สบายๆทั้งคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ผิวมันเช่นเดียวกับกันแดดทุกตัวเลยเนี่ยอิงแนะนำว่าอย่าลงสกินแคร์ก่อนหน้านี้เยอะจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันเสี่ยงที่จะเกิดขุยได้ตัวนี้ไม่กันน้ำนะครับเพราะความตั้งใจของอิงเนี่ยคืออยากให้มันล้างออกง่ายอุดตันน้อยที่สุดนะครับใครว่ายน้ำดำน้ำเนี่ยไปซื้อของคนอื่นนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กหรือว่าน้ำหอมที่เป็นตัวที่ทำให้บางคนแสบตานะครับอิงใช้ก็ไม่ได้แสบนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลมากๆเลยก็ไปลองตำกันได้นะครับเอาละครับมาถึงน้องคนสุดท้องที่อิงรักไม่แพ้กันเลย Ingu Hydrating Gentle Cleanser ราคาแค่390 บาทสำหรับ100 ml ส่วนผสมหลักเนี่ยก็คือหยาดเหงื่อน้ำตาแล้วก็ความอดทนของอิงนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำยากมากกอไก่ล้านตัวเปลี่ยนสูตรหรือทิ้งทำใหม่หมด 6-7 ครั้งเลยกว่าจะได้สูตรนี้มาอีกนิดนึงเนี่ยคุณป้าR&Dจะเอาเครื่องกวนมาฟาดหัวอิงแล้วแต่ในที่สุดก็ได้สูตรที่อิงคิดว่าหาสมดุลของความอ่อนโยนแต่ว่าทำความสะอาดได้ลึกที่ลงตัวมากๆนะครับเพราะว่าเราใช้เบลนด์ของสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ที่อ่อนโยนในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับทำความสะอาดได้ลึกแต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแล้วก็มีค่า pH 5.5 ถึง 6 ที่เคารพเกราะป้องกันผิวด้วยที่พิเศษที่สุดของตัวนี้เนี่ยก็คืออิงใส่เพนทาไบทินมาให้นะครับซึ่งวิจัยมันแบบมันไม่ใส่ไม่ได้อะทุกคนแบบ I don't have a choice เอาผิวกลับมาเลยนะครับจะเห็นว่าในเซลล์ผิวของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า natural moisturizing factors หรือว่า NMF ซึ่งน้องเนี่ยจะคอยดึงน้ำจากอากาศเข้ามาในผิวเราให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นนั่นเองแต่ทุกครั้งที่ล้างหน้าหรือว่าเจออากาศเย็นอากาศแห้งหรือแม้แต่แสง UV เนี่ยน้องๆก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆตัว pentabitin เนี่ยมีโครงสร้างที่เหมือนกับ NMF และมีวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่าเวลาที่เราล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่มี pentabitin เนี่ยมันจะค่อยๆเกาะติดบนผิวเราแล้วก็มาทดแทน NMF ได้โดยที่มันจะไม่ถูกล้างออกไปกับน้ำจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกาะติดผิวไปเรื่อยๆเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะครับไม่ไปไหนเลยจนเซลล์ผิวเราเนี่ยตายแล้วก็ผลัดตัวมันออกไปเกิดใหม่แปลว่าเรายิ่งใช้เนี่ยมันก็จะยิ่งชุ่มชื้นขึ้นเรื่อยๆในระยะยาวขอปรบมือให้กับนักวิทยาศาสตร์ที่คิดส่วนผสมนี้เลยนะครับแต่อย่าเพิ่งรีบไปไหนยังไม่หมดเท่านี้นะครับอิงใส่สารสกัดจากข้าวหอมมะลิไทยเกรดพรีเมียมมาให้ด้วยนะครับซึ่งได้เอาไปหมัก30 วันให้สารออกฤทธิ์เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นำไปเก็บในไนโอโซมเช่นกันนะครับและชั่วร้ายมากนะครับได้นำมาวิจัยเปรียบเทียบกับข้าวหมักสาเกพบว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยเห็นผลในด้าน brightening ที่เทียบเท่ากันเลยแต่แน่นอนว่าอิงก็ใส่มาในขั้นตอน cleanser ที่ล้างออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลด้วยเนอะแต่ใดๆคืออิงชอบความรู้สึกตอนล้างมากๆเลยนะครับมันเหมือนได้เอาน้ำข้าวที่ปลอบประโลมผิวแบบล้างหน้ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยอิงเติม hyaluronic acid ที่ได้ผสานกับสาหร่ายแดงทะเลแปซิฟิกเข้ามาด้วยใดๆคือบอกเลยว่าไม่เคยเจอสารสกัดอะไรที่มันน่ากินขนาดนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาทำคลิป behind the scenes การผลิตให้ดูนะครับมันก็เป็น humectant หรือว่าแม่เหล็กดึงน้ำเข้าผิวที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เวลาที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผิวไม่แห้งตึงนั่นเองเนื้อของตัวนี้จะออกมาเป็นซิรัปหนืดๆนะครับซึ่งมันคือความตั้งใจของอิงเองเพราะว่าอยากให้มันใส่มาในหลอดบีบแบบนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้หัวปั๊มเหล็กจะได้ลดความปวดหัวในขั้นตอนการรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์ได้นะครับอิงแนะนำว่าให้เอาน้ำเนี่ยหยดสัก 2-3 หยดก่อนนะครับแล้วก็เริ่มถูบนฝ่ามือก่อนเพราะว่าอิงเลือกใช้ surfactants ที่มันตีขึ้นมาเป็นฟองเล็กๆได้ดีทำให้ได้ sensory feel หรือว่าความรู้สึกตอนล้างที่มันผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นจะมีกลิ่นธรรมชาติของข้าวหมักจางๆนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงใช้มาเยอะจนติดกลิ่นนี้มากเลยหลังจากล้างเสร็จเนี่ยผิวจะรู้สึกนุ่มนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองสัมผัสด้วยตัวเองมากๆเลยทั้งมือแล้วก็ทั้งหน้าเนี่ยรู้สึกนุ่มเหมือนกับช่วงล่างรถยุโรปเลยนะครับนี่จะขายรถหรือจะขายสกินแคร์ก่อนเอาละครับและนี่ก็คือ Ingu Skin แบรนด์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเป็นความหมกมุ่นความรัก passion แล้วก็ความตั้งใจของอิงตลอด2 ปีที่ผ่านมาซึ่งอิงอยากส่งต่อให้เพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับและอยากขอบคุณเพื่อนๆชาวพริกหลังกล่องทุกคนจากใจจริงเลยนะครับที่คอยสนับสนุนสิ่งที่อิงทำมาโดยตลอดขอบคุณที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็ให้อิงได้มานั่งทำในสิ่งที่ตัวเองรักจะร้องไห้
แล้ววันนี้เนี่ยก็ได้โอกาสก้าวมาเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์นะครับอิงก็รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันยังมีอุปสรรคอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าอิงก็จะพยายามยึดมั่นคติที่อยากจะเป็นผู้ผลิตแล้วก็อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ซื่อตรงและความตั้งใจที่อยากให้แบรนด์อิงกุเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำแต่ของปังๆออกมานะครับในราคาที่ทุกคนเนี่ยจับต้องแล้วก็เข้าถึงได้พรีออเดอร์ก็เริ่มแล้ววันนี้จนถึงวันที่25 พฤษภานะครับซึ่ง500 คนแรกที่พรีออเดอร์ครบทั้ง3ตัวก่อนเลยเนี่ยก็จะได้ไปเลยทั้ง3ตัวไม่ใช่ก็สั่ง3ตัวแล้วจะได้2ตัวเลยไงไม่จะได้รางวัลสุดพิเศษนะครับเป็นช้อนตวงกันแดด1/4 ช้อนชา Limited Edition สุดกริบเก๋นะครับกวักง่ายล้างง่ายไม่ต้องห่วงว่าทากันแดดไม่ครบปริมาณอีกต่อไปและพวกเราก็จะเริ่มขายกันอย่างเป็นทางการวันที่25 พฤษภาคมนี้เช่นกันแต่ใครที่อยากได้เนี่ยอิงแนะนำว่าให้พรีออเดอร์ไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าของเนี่ยมีจำนวนจำกัดมากกว่าที่อิงคิดนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองใช้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมแท็กอิงหรือว่าอิงกุนะครับด่าได้แต่อย่าแดงนะครับเพราะว่าเจ้าของแบรนด์ปากดีแต่ว่าใจไม่ดีนะครับไม่แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งเกี่ยวกับเนื้อหรือว่าอะไรก็ตามดูผิดแปลกไปเนี่ยก็ให้ทักเข้ามานะครับช่วยบอกด้วยนะครับจะได้รีบแก้อย่าปล่อยให้อิงขายต่อไปอย่าลืมทำแพทช์เทสที่แขนหรือว่าหลังคอกันก่อนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใช้แล้วแพ้เนี่ยก็ให้หยุดใช้แล้วก็ปรึกษาคุณหมอก่อนด้วยเนอะถึงอิงจะพยายามทำให้มันอ่อนโยนแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าผิวของเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับสุดท้ายก็ฝากติดตามเพจอิงกุบน Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะครับจะมีกิจกรรมลุ้นรับ giveaway แล้วก็ของรางวัลสุดพิเศษเยอะมากๆเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้เดี๋ยวอิงจะประกาศอีกทีบนเพจนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ